วัสดีค่ะป่าล้านวิวสวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านอยู่กับมาดามบ้านนาสวีเดนบนป่าล้านวิววันได้เห็ดมา1 ตะกร้าแล้วนะคะกำลังจะเดินกลับบ้านแล้วค่ะเดินกลับไปจุดนัดพบคุณสามีแล้วเราไปลุ้นกันต่อนะคะว่าหลังจากนี้เราจะโชคดีไหมกับบรรยากาศช่วงใกล้ถึงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะกับเห็ดมันปูสวีเดน1 ตะกร้านำมาแล้วจ้า10ช่วงนี้เริ่มมีเห็ดหลายชนิดแล้วนะคะทุกคนบางพื้นที่ได้เก็บเห็ดเหลืองได้เก็บเห็ดพึ่งหวานกันแล้วส่วนเมืองที่วันอยู่น่ะเห็ดพึ่งหวานมีน้อยมากเลยค่ะบลูเบอร์รี่ก็กำลังอันนี้เห็ดอะไรไม่รู้นะเห็ดมันปูไหมอันนี้เป็นคู่แฝดเห็ดมันปูทุกคนดูเขาจะมีความเป็นส้มๆสำหรับมือใหม่นะเดี๋ยววันจะเก็บไว้ก่อนเผื่อเราเจอเห็ดมันปูเปรียบเทียบให้ชมค่ะมีพิษแต่ไม่ถึงกับเสียชีวิตนะคะกินแล้วจะท้องเสียได้แต่บางคนก็ความต้านทานภูมิต้านทานน้อยก็ไม่ควรกินเห็ดพิษนะคะทุกคนเนี่ยอันนี้เห็ดพิษนะคะในมือวันในตะกร้าคือเห็ดมันปูที่กินได้คล้ายกันมากเลยแต่ข้างใต้ดอกเขาจะมีความเป็นส้มๆแบบนี้ค่ะป่าภูเขาสูงเนี่ยเรามาเป็นรอบที่4ของปีแล้วนะคะทุกคนก็คือถ้าเราจะเจอจุดใหญ่ๆไหมนั่นก็คือจุดที่เห็ดเพิ่งเกิดใหม่ค่ะเพราะว่าเรามาเก็บหลายรอบแล้วเนาะแหล่งขุมทรัพย์ของเรานึกอะไรไม่ออกมาป่าล้านวิวโอ้ทุกคนขาเห็ดสวยมาก3 ดอก 4 ดอกจ้านี่คือกลุ่มเห็ดใต้ต้นบลูเบอร์รี่นะคะกลุ่มใหญ่ๆเราเก็บไปแล้วค่ะแล้วก็มีร่องรอยคนมาเก็บก่อนเราทุกคนโอเคหลังจากที่เราเก็บไปรอบ4 รอบ 3แล้วนะคะก็ยังมีคนขึ้นมาเก็บต่อจากเราด้วยทุกคนจะเหลือไหมเนี่ยว้าวมาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วจริงๆด้วยเห็ดปลวกฝรั่งหรือเห็ดฟางฝรั่งนะคะชื่อภาษาอังกฤษภาษาสวีเดนดูในคลิปได้เลยแต่ว่าเก็บไม่ค่อยทันเขาทุกคนดูเฮ้ยหนอนกินเร็วมากเยอะมากอันนี้สวยค่ะแบบนี้คือสวยค่ะเห็ดปลวกฝรั่งดอกอ่อนๆทุกคนนี่สวยมากค่ะขอตัดเช็คดูขาก่อนนะอุ้ยสวยด้วยเริ่มมีเห็ดหลากหลายชนิดแล้วค่ะดูสิคะคือเกิดเรียงกันดีจังเลย2 3 4เห็ดเปลือกเกิดเรียงแถวเลยจ้าอันนี้ไม่ได้แล้วรอดไหมได้อยู่นะคะได้หลายดอกอยู่นะวันนี้ทำต้มข่าไก่ผัดกะเพราแกงอร่อยค่ะรสชาติเหมือนเห็ดฟางผสมเห็ดปลวกค่ะทุกคนคู่แฝดเห็ดปลวกเจอเห็ดปลวกฝรั่งดอกเล็กอีก1 ดอกอันนี้เป็นคู่แฝดของเห็ดปลวกนะคะทุกคนเขาจะมีความเป็นสีน้ำตาลออกแดงๆเยอะกว่าเห็ดปลวกจะออกสีครีมไข่ค่ะอันนี้ก็เป็นคู่แฝดเห็ดปลวกฝรั่งอีกแบบหนึ่งเขาจะมีความเป็นเมือกขาสีม่วงๆแบบนี้นะคะสีด้านบนของหมวกคล้ายกันมากคู่แฝดกินไม่ได้ค่ะทุกคนเห็ดพึ่งขาลายดอกเล็กโอ้ขามันเล็กอ่ะขาเล็กไม่อร่อยนะคะทุกคน
ห็ดไข่สวีเดน อุ๊ย หัวแน่น ตัดทีกระจุยเลย สีออกเขียวๆแบบนี้นะคะ เห็ดก่อแดงหรือเห็ดน้ำหมากค่ะสำหรับมือใหม่นะคะเขาจะมีสายพันธุ์ขากลวงกับสายพันธุ์ขาแน่น อันนี้คือขากลวงขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ ออกสีแดงสีน้ำหมากอร่อยมากค่ะ กินได้ แต่ดอกเล็กห้ามเก็บนะคะเห็ดสีแดงดอกเล็กๆแบบนี้ห้ามเก็บห้ามกินนะคะ ทุกคนมีพิษค่ะ เห็ดดินสีชมพูสายพันธุ์วินเข้มละอุ้ยไม่ทันแล้วนะคะ สีจะเป็นชมพูมุกๆแบบนี้แล้วก็ขาจะตันๆค่ะ อันนี้หนอนกินหมดแล้วค่ะแต่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่กลุ่มแรกที่เรามาดูตอนแรกยังไม่ออกตอนนี้ออกแล้วจ้าคิดว่าจะไม่ออกซะแล้วก็มีแบบนี้อีก2-3 กลุ่มนะทุกคนลุ้นไปด้วยกันรอบแรกยังไม่ออกกันเลย อันนี้จะสิ้นเดือนสิงหาแล้วค่ะบางที่คือเพิ่งออกจริงๆเจอกลุ่มสวยๆในคลิปนี้กันแล้วค่ะทุกคนเห็ดมันปูสวีเดนจ้าถูกไม้ทับไว้เดี๋ยวนะยกก่อนนะโอ้ยหนักมากสวยมากเป็นช่อเลยค่ะไม่รู้ว่าขาเขาอยู่ตรงไหนอ๋อขาสั้นมากทุกคนขาติดกันเป็นก้อนๆสวยมากเลยจะติดไว้คืนนะคะดอกใหญ่ๆสวยๆมาแล้วจ้านี่ดอกสวยสุดของวันนี้แล้วค่ะว้าวแต่เจอกับเขาสักทีเนาะนี่ขาสวยๆกลุ่มใหญ่ๆค่ะกลุ่มนี้สวยมากสีของเด็ดแต่ละดอกสดๆแจ่มๆค่ะ
โอ้แม่มาเจอเหลืองเหลืองตรงทางออกเหลืองเหลืองตรงทางออกสวยมากค่ะมาเจอแบบเห็ดดอกไซยักษ์สวยทรงดอกไม้อีกแล้วค่ะแม่ ถ้าแบบนี้ก็ไม่รอดที่เราจะมาเหน็บหูนะคะ สวยมาก ว้าว ไม่ได้มีแค่ดอกใหญ่อย่างเดียวนะ มีดอกตูมด้วยค่ะ ซึ่งน้องคือแต่ละดอกทุกคนดูอุ๊ยต้นสนไว้ใบบลูเบอร์รี่โอ้ยธรรมชาติเนาะทุกคนธรรมชาติอีหลีโอ้ดอกใหญ่มาก ธรรมชาติบังหน้ากล้องหมดเลยดูทุกคนหวานตรงทางออกจริงๆค่ะตะกร้าที่2ของเรานะคะ สวยมากดอกนี้สุดยอดมาเจอจุดที่เราไม่เคยเก็บค่ะสวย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 มากค่ะมันปูอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเรากำลังจะเดินไปที่ตะกร้าใบที่1ของเราแล้วก็กลับบ้านกันค่ะทุกคนจะได้มากหรือน้อยยังไงก็เรียกว่าลุ้นเก็บตรงทางออกกันค่ะตอนนี้ป้าแม่เริ่มอวยพรหนูได้เลยนะว่าหนูจะมีหมานตรงทางออกไหมคะแต่ตรงนี้สวยมากบางจุดก็แห้งโดนแดดแห้งไปเลยค่ะไม่โตเลยเอาเหมือนจะได้นะแม่หมานตรงทางออกดอกสวยด้วยเห็ดขนมปังเห็ดหนังแกะตามจะเรียกกันเนาะอันนี้เป็นสายพันธุ์โฟติกแกะอร่อยเหมือนปลาหมึกค่ะเดี๋ยวทำวิธีการทำให้กินแล้วชิมให้ชมถ่ายคลิปนี้กันนะคะขาแน่นมากอร่อยเหมือนปลาหมึกจริงๆค่ะแม่โรงงานรับซื้อด้วยนะคะฟู้ดทิกเก็ตตอนนี้กิโลละ120 โครนแต่เราไม่ได้เก็บขายนะคะเราเก็บแค่กินล้วนๆค่ะทุกคนนี่โอ้ยเนี่ยสวยนี่นะคะตะกร้าเห็ดเราวันนี้เริ่มมีเห็ดหลากหลายวันนี้เป็นวันหยุด1 วันมาเดินป่าออกกำลังกายหารายได้พิเศษกันด้วยค่ะเห็ด
ห็ดวันนี้วันจะเอาไปฝากเพื่อนส่วนท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาชิมเห็ดหนังแกะกันนะคะท้ายคลิปนี้นะคะป้าแม่หนูขอพูดนิดนึงถึงมือใหม่หัดเก็บเห็ดในขณะที่เรากำลังเดินออกจากป่าเห็ดนะคะวันทำเพจแต่วันจะมีแอดมินของช่องอยู่หลายคนค่ะแล้วแอดมินส่วนใหญ่อยู่เมืองไทยไม่มีประสบการณ์เก็บเห็ดเลยนะคะทุกคนแล้วก็จะมีข้อความถ่ายรูปเห็ดเก็บเห็ดแล้วมาถามว่ากินได้ไหม วันก็เห็นแอดมินตอบว่ากินได้แล้วก็คนที่มาถามก็หนูเพิ่งมาอยู่สวีเดนค่ะเป็นมือใหม่จริงๆไม่มีความรู้เรื่องเห็ดเลยแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากเก็บเห็ดคุณต้องมีความรู้ค่ะห้ามหวังพึ่งใครๆแล้วถ่ายรูปเห็ดแล้วเอามาถามสมมุติว่าแอดมินวันตอบว่ากินได้แล้วคุณกินแล้วตุยไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะชีวิตตัวเองต้องรับผิดชอบตัวเองค่ะแนะนำให้หาความรู้ก่อนค่ะก่อนที่คุณจะเก็บขอเล่าประสบการณ์ตัวเองนิดนึงนะคะวันมาอยู่สวีเดนแล้ววันเป็นคนที่ชอบเก็บเห็ดมาก2-3 ปีแรกวันไม่ได้เก็บเห็ดกินเลยค่ะทุกคนวันจะเรียนในหนังสือมีหนังสือเห็ดคนไทยที่มาอยู่ในสวีเดนจะเข้าถึงห้องสมุดเนาะเข้าห้องสมุดค่ะอ่านไม่ออกดูรูปก็ยังดีตำราเห็ดสวีเดนน่ะจะมีสัญลักษณ์เห็ดอยู่3 สีแดงเหลืองเขียวแดงคือห้ามกินเด็ดขาดถึงแม้ใครจะบอกว่ากินได้ก็ห้ามกินค่ะเหลืองคือต้องระวังมีทั้งกินได้และกินไม่ได้แต่ต้องระวังในการกินนะคะเขียวคือกินได้เลยแต่ก็ต้องดูด้วยว่าคุณจะต้องปรุงสุกกี่นาทีอะไรแบบไหนและอยู่สวีเดนห้ามใช้สูตรคนไทยเอาเห็ดมาต้มในข้าวสารถ้าข้าวสารสุกแสดงว่าเห็ดกินได้ถ้าข้าวสารไม่เป็นสีดำแสดงว่ากินได้อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าทางการแพทย์ของแต่ละประเทศจะมียาและวัคซีนเพื่อป้องกันพวกแก้ไขรักษาพิษของธรรมชาติแบบนี้แตกต่างกันค่ะเพราะฉะนั้นมาอยู่ประเทศไหนต้องเรียนแล้วก็หาความรู้จากหลักสูตรตำราของประเทศนั้นๆในเว็บไซต์และแอปพลิเคชันมีเรื่องราวของเห็ดเยอะมากวันเป็นคนที่เรียนรู้ก่อนที่ตัวเองจะเก็บอ่านเยอะเลยค่ะชอบมากอ่านเรื่องเห็ดถามว่ามีความรู้เรื่องเห็ดแนะนำคนอื่นได้ไหมแนะนำได้ค่ะแต่ไม่แนะนำค่ะไม่เคยทำตัวเป็นกูรูเรื่องทั้งผักป่าทั้งเห็ดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะวันมีความคิดว่าชีวิตของเราก็ต้องดูแลแล้วก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองค่ะอย่าใช้คำว่าก็ไม่รู้จริงๆค่ะเพิ่งมาอยู่ใหม่ไม่เกี่ยวค่ะความรู้ไม่มีการจำกัดทั้งอายุเพศการศึกษาใดๆทั้งสิ้นนะคะมีแต่ขอบกีดกั้นของตัวเองที่บอกว่าฉันไม่มีความรู้เพราะว่าฉันเป็นมือใหม่ไม่ได้ค่ะไปเรียนค่ะทุกคนอย่าเอาชีวิตมาฝากไว้กับใครเด็ดขาดและอย่าเอาชีวิตมาฝากไว้กับวันด้วยค่ะถ้าอยากรู้จริงๆคุณต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนถ่ายรูปเห็ดที่สงสัยว่าใช่เห็ดชนิดนี้หรือไม่เก็บเห็ดทีละชนิดไม่ใส่รวมกันกับชนิดใดๆทั้งสิ้นและไม่เก็บเห็ดที่เราไม่รู้จักเด็ดขาดอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยค่ะเราเก็บมาเราไม่กินก็คือทำลายธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเก็บถ้าเราไม่รู้ก็ปล่อยให้เขาไว้ในป่านั่นแหละค่ะดูเคล็ดลับท้ายคลิปนี้วิธีการหาความรู้ง่ายๆด้วยตัวเองแค่มีมือถือคุณก็หาความรู้ได้แล้วนะคะที่สำคัญหาเวลาเรียนค่ะมือใหม่อย่าขีดกั้นตัวเองว่าเราเป็นมือใหม่เราเพิ่งมาเราไม่รู้ไม่ได้ค่ะหาความรู้ชีวิตเป็นของเราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองค่ะสำหรับคลิปนี้ไปดูคลิปกินเห็ดหนังแกะกันค่ะทุกคน ก็เอาเห็ดมาต้มในน้ำเดือดต้มเพื่อล้างนะคะอย่างน้อยก็10 นาทีสีเหลืองๆที่เห็นอยู่ในคลิปก็คือเห็ดหนังแกะ
โฟติกแกสีแบบนี้ค่ะทุกคนตอนเก็บจะเป็นขาวๆฟ้าๆพอต้มสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองมะนาวน่ากินมากทุกคนแล้วก็รสชาติจะกรุบกรอบเหมือนปลาหมึกอะค่ะในนี้จะมีเห็ดพึ่งหวานแล้วก็เห็ดสีด้วยค่ะใช้วิธีต้มล้างแต่ถ้ามีเห็ดพึ่งขาลายก็ต้มไปเลยค่ะ10 นาทีล้างน้ำเย็นน็อกน้ำเย็นแล้วก็ใส่ช่องฟิตเอาไว้ทำเมนูอื่นๆได้เลยค่ะนี่พระเอกของงานวันนี้ก็คือเห็ดหนังแกะโฟร์ติกแกะเมนูเด็ดเลยค่ะเห็ดหนังแกะโฟร์ติกแกะนึ่งใส่ผักอะไรก็ได้ที่เราชอบวันนี้นะคะเลือกใส่ต้นผักชีลาวแล้วก็ผักกูดฝรั่งค่ะแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้เลยจ้ามาค่ะทุกคนจะชิมให้ชมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดๆเลยนะขออนุญาตใช้มือนะเห็ดโฟติกแกะเห็ดหนังแกะสีฟ้าอร่อยเหมือนปลาหมึกเลยค่ะทุกคนเริ่มกินแล้วจะหยุดไม่ได้นะจะมีความกรุบๆเหมือนปลาหมึกเลยค่ะร้อนกินกับต้นหอมผักกูดค่ะชอบเอามาทำกินเล่นค่ะทุกคนมีความกรุบๆอร่อยมากปีนี้ได้เก็บเยอะเลยสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้คลิปออกอากาศเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทยสวัสดีค่ะมาดามบ้านนาแห่งพื้นป่าสวีเดนเป็นมาดามบ้านนาสายน้ำเห็ดป่า